สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้ารายการเชื่อดีชาแนลวันนี้เรามีหนังรักโรแมนติกที่เรียกน้ำตามารีวิวกันนั่นก็คือหนังเรื่อง Be With You นั่นเองนะครับ엄마약속꼭지켜 장마 오면 엄마도 오잖아. 딱 한 번이라도 널 다시 볼 수 있다면 누구니? ซึ่งหนังเรื่องนี้ทำมา2เวอร์ชัน2สมัยด้วยกันคือเวอร์ชันญี่ปุ่นปี 2004 และเวอร์ชันเกาหลีปี 2018 นั่นเองครับต้องบอกได้เลยว่าถึงจะทำช่วงเวลาให้ต่างกันแต่ก็ให้ความรู้สึกที่แบบเรียกน้ำตาได้ทั้ง2เรื่องเลยใช่ครับเราเตือนแล้วนะฮะไปดูหนังเรื่องนี้ต้องเตรียมทิชชู่เอาไว้ให้ดีเตือนแล้วนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ synopsis หรือว่าเรื่องย่อกันดีกว่านะครับว่ามีเรื่องราวเป็นยังไงเผื่อใครยังไม่ดูจะได้มีข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับพ่อแม่ลูกนะครับแต่วันหนึ่งคนเป็นแม่ได้จากไปเมื่อลูกประมาณสัก6 ขวบ 8 ขวบ6 ถึง 8 ขวบเพราะว่า2 ภาคเนี่ยจะไม่เท่ากันอายุใช่ครับแล้วทีนี้ลูกเขาเชื่อว่าแม่จะกลับมาในฤดูฝนปีหน้าซึ่งแม่ก็กลับมาจริงๆครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าตอนที่คุณแม่กลับมาเนี่ยคุณแม่ความจำเสื่อมและจำคุณพ่อแล้วก็ลูกไม่ได้คุณพ่อก็เลยต้องทำการจีบคุณแม่ใหม่อีกครั้งนึงคนดูต้องจิกหมอนให้แน่นเลยนะแบบฟินนะครับแต่ว่าในความฟินนี้นะครับไม่แน่นะอาจจะเสียน้ำตาก็ได้อย่างที่บอกไปเตรียมทิชชู่ไว้ด้วยยังไงคือแบบนี้จีบติดแบบจีบไม่ติดหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่หรอเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภาพรวมจุดอ่อนและจุดแข็งของหนังกันบ้างดีกว่าให้คินแสดงความคิดเห็นบ้างคือคินกับพี่พีทเนี่ยดูมาทั้ง2ภาคแล้วทั้งเวอร์ชัน2004แล้วก็2018เลยคือต้องบอกว่าเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยเหมือนกันแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ของเวอร์ชันรีเมคเกาหลีเนี่ยจะมีความสรุปเนื้อเรื่องมาย่อยง่ายทำให้เราแบบดูเข้าใจง่ายมากกว่าของญี่ปุ่นที่เราต้องตีความเองนิดนึงครับแล้วก็แบบความหม่นของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีมากกว่าก็ทำให้ความรู้สึกคนละแบบกันแต่ก็สนุกเหมือนกันเลยทั้งคู่เหมือนกับเวอร์ชันเกาหลีเขาจะมีเรื่องย่อมาในตอนต้นทีแรกอยู่แล้วแล้วก็ค่อยมาอธิบายค่อยๆมาทำให้ส่วนที่เหลือของหนังเราดูง่ายขึ้นด้วยแต่ของญี่ปุ่นตรงนี้จะไม่มีซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเวอร์ชันเกาหลีเขาจะมีตรงนี้มาเพราะว่าอาจจะให้เห็นว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้างไม่ถือว่าเป็นการสปอยใช่ก็อย่างของเกาหลีนะผู้กำกับคือคุณอีจังฮุนครับแล้วก็มีนักแสดงนำเป็นโตจีซอฟแล้วก็คุณซอนเยจินนั่นเองครับสำหรับเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับก็จะมีผู้กำกับนั่นก็คือคุณโนบุฮิโร่โดอิแล้วก็มีนักแสดงนำคือคุณชิโนบุและคุณยูโกะนั่นเองซึ่งพูดถึงดารานะครับนี่ก็เป็นจุดดีของหนังเหมือนกันเพราะว่าได้ดาราแม่เหล็กทั้ง2เวอร์ชันเลยมาแสดงอย่างคุณชิโนบุแล้วก็คุณยูโกะนะครับซึ่งความพีคของเวอร์ชันญี่ปุ่นคืออะไร2คนนี้เขาคบกันจริงนอกจอเราก็ได้ฟินกันไปนะครับเห็นข่าวการแต่งงานการคบหากันนะครับแต่น่าเสียดายที่2คนนี้สุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไปอาจจะไม่นานแต่ก็ถือว่าสร้างกระแสกับหนังเรื่องนี้ในช่วงนั้นได้ดีเลยทีเดียวใช่แล้วนะครับก็นอกจากเรื่องของดาราฝั่งญี่ปุ่นแล้วฝั่งเกาหลีเราก็ได้ดาราแม่เหล็กมาเหมือนกันนะครับโซจีซบเป็นไงเอ่ยคือแฟนคลับเยอะมากดีถึงเขาจะแบบดูลุคผู้ใหญ่แต่ก็แบบดีมากเป็นดัดดี้ที่ดีมากๆเลยใช่แล้วดาราเด็กมีนี่ด้วยดารารับเชิญด้วยดารารับเชิญก็คือคุณน้องที่เป็นลูกชื่อจีโฮใช่ไหมเขาได้คุณพักซอจุนมาแสดงเป็นตอนโตในแบบช่วงท้ายของเรื่องแล้วก็ต้องบอกว่าหล่อมากคือดูจากใน Itaewon Class แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู Be With You ก็อย่าลืมมาดูนะครับก็ยอดจริงๆในเรื่องของดารานะครับแล้วก็จุดเด่นในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการจุดประเด็นของหนังได้ค่อนข้างแหวกแนวและน่าสนใจซึ่งการทำหนังที่มีการเอาแฟนตาซีมาผสมเนี่ยค่อนข้างอันตรายแล้วก็เล่นเรื่องเส้นเวลาด้วยก็ถือว่ามีความน่าสนใจมากความอันตรายถ้าเกิดทำมาไม่ดีคนดูอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่เรื่องนี้สื่อสารออกมาได้ดีแล้วก็ทำให้ความเป็นแฟนตาซีนั้นสมเหตุสมผลในระดับหนึ่งละกันใช่ไม่ได้บอกว่าสมเหตุสมผลมากจนจับผิดไม่ได้คือจริงๆหนังมันก็มีพล็อตโฮอยู่บ้างแต่ก็สนุกต้องดูเหมือนกันอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของจุดอ่อนก็คืออาจจะมีพล็อตโฮหรือว่าเรื่องของตำหนิที่ทำให้เราสามารถจับผิดได้การกระทำต่างๆอาจจะยังไม่สมเหตุสมผลแต่นั่นก็ไม่ใช่จุดที่จะทำให้เรามาหักคะแนนหนังได้แบบค่อนข้างเยอะใช่อย่างพอมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันบ้างคืออย่างการเล่าเรื่องของเกาหลีเนี่ยเขาจะเริ่มด้วยอย่างที่บอกไปเป็นนิทานจะเป็นนิทานที่คุณแม่เนี่ยทำให้กับลูกไว้ประมาณว่าเมื่อคนตายแล้วเขาก็จะไปอยู่บนเมืองเมฆใช่ไหมแล้วทีนี้ก็จะมีคุณแม่เพนกวินที่เขาแอบมองลูกจากบนเมืองเมฆทีนี้พอถึงฤดูฝนก็จะมีรถไฟแห่งฝนวิ่งลงมาที่โลกมนุษย์คุณแม่เพนกวินก็เลยนั่งรถไฟเนี้ยมาเพื่อมาหาลูกแล้วคือลูกเพนกวินก็จะเป็นน้องใส่ฮู้ดสีเหลืองๆกันฝนชุดกันฝนน่ารักมากเขาก็มาอยู่ด้วยกันทีนี้ก็จะมีผู้แห่งสายฝนมาบอกว่าถ้าคุณแม่เนี่ยไม่กลับ
ไปพร้อมกับรถไฟแห่งสายฝนนะคุณแม่จะกลับไปเมืองเมฆไม่ได้ก็เลยต้องเกิดการตัดสินใจว่าคุณแม่จะอยู่ต่อหรือว่าไม่ต้องกลับ ซึ่งอันนี้จะปรากฏในเฉพาะเวอร์ชันเกาหลีเท่านั้น ใช่ นะ ของญี่ปุ่นจะไม่มีเล่าเรื่อง ญี่ปุ่นจะ ตรง ไม่ค่อยมี นี้ เท่าไหร่ซึ่งอาจจะเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งแล้วแต่คนมองนะครับ ใช่ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูหนังเพื่อจะได้คิดวิเคราะห์ไม่ชอบอะไรที่สื่อสารตรงๆไปดูญี่ปุ่นก็จะโอเค แต่ใครชอบอะไรย่อยง่ายๆอย่างเงี้ยก็คือแบบเชิญเกาหลีคือแบบย่อยง่ายมากแล้วก็ด้วยความที่แบบหนังมันห่างกันเนาะปี 2018 ของเกาหลีเนี่ยภาพสวยแล้วก็ความโคเรียแบบโคเรียมากๆต้องดู ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวเรามายกมาพูดในเรื่องของคุณภาพงานสร้างแล้วกัน อ่า เมื่อกี้ต่อเนื่องกันไปเลยปี 2004 กับปี 2018 จะเห็นความแตกต่างค่อนข้างโดดอาจจะเป็นเรื่องของยุคสมัยด้วยเพราะว่ายุคปี 2004 เทคโนโลยีของเราก็ยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ ใช่อาจจะยังแบบไม่ได้ดีเท่าถึงตอนนี้ ทำในเรื่องแสงสีเสียงอุปกรณ์ต่างๆก็เลยไม่เหมือนปี 2018 ที่แบบโหตัดต่อกราฟิกดีมากให้ความแบบอะไรเงี้ยเกาหลี ใช่คือแบบมันเกาหลีจริงพี่คือแบบมูนแอนโทนสีอะไรแต่ของญี่ปุ่นเขาก็มีความเป็นญี่ปุ่นของเขาเองแบบจ๋าๆพอดูแล้วเราก็รู้เลยว่าเป็นญี่ปุ่นเลยเหมือนกัน ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขามีเหตุผลนะครับคนญี่ปุ่นเพราะว่าวัฒนธรรมการทำงานหรือการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างเคร่งเครียดมันก็เลยค่อนข้างออกมาในโทนของสีขาวเทาดำในภา ใช่ พที่ ก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็ดูความมีความจริงจังนิดนึงอะไรประมาณนี้ ส่วนเกาหลีจะเน้นความสดใสนะค ใช่ รับถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่เรียกน้ำตาแต่เขาก็ยังมีโทนสีแดงสีแบบ แบ ชุด บสี ฉาด สดแสดงความสดใสของตามสไตล์เกาหลีไปเลย ใช่นะครับในตอนต้นแต่เมื่อถึงโหมดที่ต้องจริงจังเขาก็ เขา ใช้ ก็หม สี ด ขาว ได้ เทาดำได้เหมือนกัน อย่างก็พูดถึงโปรดักชันเรื่องสีใช่ไหมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง อืม ช่วงแรกของหนังทั้งสองภาคเลยนะเขาจะมีเป็นชุดที่แบบเป็นสีสดใสของคุณแม่เพิ่งกลับมาแล้วก็ความจำเสื่อมใช่ไหมแล้วพอถึงช่วงท้ายเรื่องที่เป็นแบบบทสรุปแล้วอะ dress code ของเขาจะเป็นสีดำของฝั่งเกาหลีสื่ออารมณ์ได้ดีเหมือนกันแล้วก็ช่วง mood and tone เรื่องโทนสีอะไรพวกนี้คือแบบดีมากคือแบบให้ความหม่นให้ความเศร้าได้สุดจ ได้ ริง ครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องเนื้อหาสาระตรรกะและความสมบูรณ์ของบทกันบ้างดีกว่า ตัวนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของการเล่าเรื่องในบทด้วยละกันว่าเป็นการเล่าเรื่องแบบแฟลชแบ็กหรือว่าเล่าย้อนอดีตนั่นเองนะครับซึ่งในเวอร์ชันญี่ปุ่นก็จะเล่าในส่วนของเด็กที่โตแล้วคือตัวละครลูกนั่นเอง ใช่ โตแล้วก็ คนญี่ปุ่นเขาจะเริ่ม ย้อน จากน้องที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุ 20 มานึกถึงความหลังว่ามันเคยเกิดเรื่องนี้จริงๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ทำให้คนดูเกิดการตั้งคำถามแล้วก็ติดตามไปจนถึงตอนจบ ซึ่งฉลาดมากในการตั้งเรื่องราวในการเล่าแบบแฟลชแบ็กส่วนเกาหลี ส่วนเกาหลีเขาก็จะเริ่มจากที่เป็นนิทานอย่างที่เราให้ฟังแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนน้องเล็กๆ แล้วก็ไล่ไปจนถึงตอนโตเลย อันนี้คือไม่ได้ย้อนอะไร ใช่ ไหม เขาไม่ได้ย้อนอะไรมากเขาจะย้อนเป็นส่วนแบบตอนคุณพ่อกับคุณแม่เขาก็จีบกันเขาเลยจะย้อนไปแบบช่วงที่กำลังเรียนอยู่มัธยมอะไรประมาณนี้มากกว่า แล้วด้วยความที่มันเอาความแฟนตาซีเข้ามาในหนังทำให้คนดูเกิดการตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆว่าต่อไปเรื่องจะเป็นยังไง ใช่มันจะเป็นยังไงคือแบบมัน จะ น่า คลี่ สน คลาย ใจ ได้ยังไง มากจากของเกาหลีเนี่ยเขาจะค่อยๆไล่ระดับไปว่าคุณแม่จากความจำเสียงค่อยๆรู้เรื่องมากขึ้นจนไล่ไปถึงแบบจุดพีคแต่ของญี่ปุ่นก็แบบเล่าแบบเรื่อยๆแต่ก็น่าสนใจทั้งคู่เหมือนกัน ทีนี้เรามาพูดถึงเวลาที่เสียไปกับหนังเรื่องนี้มั่งดีกว่า ถามว่ามันนานไหมมันก็นานนะบางส่วนมันก็แบบยืด อืม ไปนิดนึงแต่ว่ามันก็คือการปูซีนต่างๆ ไปรวมอารมณ์แบบฉากสุดท้ายของหนังจริงๆก็ถือว่าคุ้มนะโอเคสำหรับเวลาที่เสียไปอยู่ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งพอเรารู้พล็อตหลักจริงๆแล้วพอมาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะมันจะอินไม่เท่า นั่นก็คือแบบข้อเสียของหนังนิดนึงอะไรประมาณนี้เพราะว่าพล็อตมันเหมือนกัน ใช่ทีนี้มาพูดถึงข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้มั่งดีกว่าโอ้โหผมดูแล้วรู้สึกว่าน้ำตาไหลเหมือนกัน ความรักกันเนอะ ใช่เราดูแล้วรู้สึกรักพ่อกับแม่มากขึ้นเนาะ คือ เพราะว่าน อกจากที่แบบจะเป็นความรักของคนรักสองคนก็จะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาด้วย ใช่เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเห็นทุกอย่างที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่มีค่าแต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรารู้อนาคตรู้ว่าเขาจะจากไปเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแหละเราจะเห็นค่าขึ้นเขาขึ้นมาทันทีเลย เหมือนเราต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดก่อนที่จะถึงวันสุดท้ายของเรานั่นเอง ใช่เหมือนกับว่าทุกเข็มวินาทีที่เดินน่ะมักจะพลาดอะไรจากเราไป จะร้อง อย่าง ไห้ น้อย แล้วนะ หนึ่งสิ่งเสมอ จะร้องไห้แล้วนะ ข้อคิดที่ได้ก็ประมาณนี้แล้วกินมีข้อคิดอะไรนอกจากนี้ไหมเกี่ยวกับความรักหนุ่มสาวก็ได้ ใช่ มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเหมือนกับว่าคุณพ่อเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมในหนังเขาต้องทำทุกอย่างทำงานทำกับข้าวเลี้ยงลูกคือแบบว่าทำคนเดียวทุกอย่างเลย ซึ่ง ที่ ห แบบ น้าที่เหล่านี้ทำได้ไม่ดีเท่าผู้หญิงหรอกผู้ชาย คือเหมือนแบบว่าเขาทำคนเดียวทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยมันอาจทำให้ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ทุกอย่างมันคือความรักของคุณพ่อที่มีต่อลูกแล้วพอมันจะมีฉากหนึ่งอันนี้จะแอบสปอยนิดนึงคือคุณแม่พอรู้ความจริงว่าตัวเองอยู่ได้อีกไม่นานตามเนื้อเรื่องของนิทานพี่น้องเพนกวินใช่ไหมคุณแม่ก็พยายามสอนน้องให้น้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำงานบ้านทำอาหารแล้วก็เหมือนคอยดูแลคุณพ่อต่อในวันที่คุณแม่ไม่อยู่แล้ว ก็เลยทำให้รู้สึกแล้วก็ได้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก ใช่ ยิ่งขึ้นสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่าเดี๋ยวแบ่งเป็น2พาร์ทแล้ว สอ กั ง น เวอร์ชัน พาร์ทเกาหลีกับพาร์ทญี่ปุ่นสำหรับพี่นะครับพาร์ทญี่ปุ่นให้ซักประมาณ 8.5 แล้วกันส่วนเกาหลีให้ 9คีนว่าไง ของคินเหรอถ้าเป็นของคินคินว่าญี่ปุ่นให้8เกาหลีให้ 8.5
ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ใช่ ถือว่าคะแนนค่อนข้างสูงด้วย แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ชอบมากของญี่ปุ่นคือมุมกล้องโทนเขามีความแบบหนังคนไทยมีความ AV มากมันจะมีฉากหนึ่งที่กันนี้แบบไม่พูดไม่ได้จริงคือมันจะมีแบบฉากหนึ่งแบบช่วงหลังๆแล้วที่แบบเขาแสดงความรักกันของคุณพ่อกับคุณแม่เงี้ยของเกาหลีเขาจะมีจูบกันธรรมดาใช่ไหมแต่ของญี่ปุ่นเป็นยังไงนะพี่ จูบ วิทย์ กันบนเตียงครับ อันนี้สปอยหรือเปล่า คือแบบไม่คือมันดูดดื่มมากคือถ้าเกิดว่าได้เลย18บอกอาจจะไปต่อด้วย LV ไปแล้วอะไรประมาณนี้ อะไรอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะครับกับหนังเรื่อง Be With You นะครับเห็นเรารีวิวขนาดนี้ไปแล้ว ถ้าใครสนใจไปติดตามดูกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูส่วนใครที่ดูแล้วอยากลองอ่านหนังสือก็อย่าลืมหาซื้อมาอ่านกันนะค ห รับ รือใครที่ดูแล้วนะครับมีความคิดเห็นตรงกับเราหรือแตกต่างจากเรายังไงมาคอมเมนต์กันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แน่นอนครับสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะมารีวิวซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ 기다려주세요. 지금 만나러 갑니다.